สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยลงลึกกันในเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งเลยสวัสดีค่ะใช่ค่ะเป็นเรื่องแต่งตอนที่3แล้วเนาะครับผมตัวเอกนี่แปลกดีเป็นหม้อไฟพูดได้ชื่อทีใช่ๆเรื่องเกิดหลังเหตุการณ์ใหญ่อย่างปลากัด8วิญญาณด้วยนะในโรงเตรียมใช่ครับแล้วช่วงนั้นดันมีจัดโปรบุฟเฟ่สู้ปีศาจพอดีเลยคือที่น่าสนใจคือหม้อไฟเนี่ยเขามีสกิลเฉพาะตัวนะฟังดูอลังการมากลวกแบบไร้ปราณีฟังดูเทพเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละค่ะกลับมาติดปัญหาแบบเบสิกสุดๆเลยจนวุ่นวายไปหมดครับวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเรื่องสั้นๆของหม้อไฟเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้างทั้งเรื่องความขัดแย้งความพยายามหรือแม้แต่คำถามเรื่องตัวตนของเขา เปิดเรื่องมาปัญหาก็ชัดเลยคือลวกเนื้อเก่งมากเก่งจริงแต่ๆแต่ไม่มีมือค่ะไม่มีมือพลิกเนื้อ ผลก็คือเนื้อไหม้ติดขอบหม้อสิครับ ใช่เลยลูกค้าก็บ่นกันใหญ่เนื้อติดขอบเชฟเองก็แบบใส่หัวเลยบอกหม้อมันโกงแต่ไม่ฉลาด ฮ่าฮ่าฟังแล้วก็ทั้งน่าสงสารทั้งหำนะครับจริงๆค่ะแล้ววิธีแก้ปัญหาก็นะทีหม้อไฟเนี่ยเขาก็พยายามนะพยายามยังไงครับลองใช้แรงดันน้ำอะค่ะดันจากข้างในหม้อเลยกะจะให้เนื้อพลิกอ๋อใช้พลังภายในว่างั้นเถอะแล้วผลเป็นไงครับเออเนื้อหมุนคว้างเลยค่ะหลายตลบมากแล้วก็ปิ้วกระเด็นไปแปะหน้าเด็กเสิร์ฟ โอ้โหกลายเป็นสกิลใหม่ไปเลย ใช่กลายเป็นพลังหม้อไฟหมุนเวียนไปซะงั้นแบบไม่ได้ตั้งใจเลย แล้วก็แน่นอนว่าไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องพลิกเนื้อเลยสักนิดแต่จุดพลิกผันมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับที่ความผิดพลาดกลายเป็นกลายเป็นจุดขายค่ะ คือลูกค้าดังชอบออกชอบใจมองว่าหม้อใบนี้มีชีวิตจิตใจแถมมีเอฟเฟกต์ตลกด้วยยอดขายพุ่งเลยทีนี้พุ่งเลยค่ะกลายเป็นว่าทีได้ตำแหน่งใหม่หม้อไฟเอนเตอร์เทนเมนต์ไปแบบงงๆ มันจะท้อนอะไรเกี่ยวกับตัวชีบ้างครับตรงนี้จุดนี้สำคัญมากเลยนะคะ มันทำให้เราเห็นความขัดแย้งข้างในตัวทีชัดเจนมาก คือเขามีพลังนะ พลังพิเศษเลยแหละ ครับลวกแบบไร้ปราณี แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองไร้แขน ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้เลย อืมเข้าใจได้เลยครับมีพลังแต่ควบคุมผลลัพธ์พื้นฐานไม่ได้ ใช่ค่ะ นี่เป็นแก่นที่เรื่องนี้พยายามจะสำรวจเลย คือคำถามเรื่องคุณค่ากับความสามารถ เมื่อเราถูกจำกัดด้วยข้อจำกัดทางกายภาพบางอย่าง มันท้าทายความคิดว่าการควบคุมได้โดยตรงเท่านั้นเหรอถึงจะเรียกว่าสำเร็จหรือว่าคุณค่ามันอยู่ที่อื่นกันแน่ มันเป็นคำถามเชิงแบบเชิง existential หรือการดำรงอยู่ที่ลึกซึ้งเหมือนกันนะคะสำหรับวัตถุที่มีชีวิตจิตใจแบบนี้ เป็นคำถามที่หนักเหมือนกันนะครับสำหรับหม้อไฟแต่ก็สะท้อนความรู้สึกของเขาจริงแล้วความรู้สึกแบบนี้เนี่ยแหละค่ะที่ผลักดันเขาไม่ยอมแพ้ ๆตั้งเป้าเลยว่าจะต้องหาทางพลิกเนื้อด้วยวิธีของตัวเองให้ได้เป็นวิธีของหม้อ ใช่เพื่อจะเป็นหม้อไฟที่ไม่ต้องง้อคนคีบผมว่าความมุ่งมั่นนี้น่าสนใจมากถูกต้องเลยค่ะ มันคือธีมของการหาศักยภาพตัวเอง หาคุณค่าในแบบของตัวเอง พยายามเอาชนะข้อจำกัดแต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นที่ควบคุมพลัง หรือหาทางออกของตัวเองอยู่นั่นแหละ ก็มีเรื่องเกิดขึ้นจังหวะนั้นเลย ประตูโรงเตรียมเปิดผาง พร้อมกับเงาตะคุ่มๆของนักล่าปีศาจค่ะ โอ้โหทิ้งปมไว้แบบนี้เลยจบได้น่าติดตามมากๆ ค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมของทีตอนนี้เลยนะ มันคือส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ ระหว่างความตลก ไอเรื่องพยายามพลิกเนื้อนั่นนะใช่ค่ะ กับความรู้สึกขับข้องใจลึกๆ เรื่องข้อจำกัดทางกายภาพที่ทำให้ควบคุมอะไรไม่ได้ แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่แรงกล้ามากๆที่จะนิยามตัวเองใหม่เป้าหมายก็ชัดเจน คือต้องพึ่งตัวเองให้ได้ในเรื่องเบสิกสุดๆ ของหม้อไฟ ก็คือการพลิกเนื้อหรือไม่ต้องง้อคนครีบนั่นเองใช่เลยค่ะ แต่ประเด็นที่เรื่องทิ้งไว้ให้เราคิดต่อก็คือการมาถึงของนักล่าปีศาจตอนท้ายนี่แหละ ครับมันหมายความว่ายังไงเขาจะเข้ามาเป็นบททดสอบใหม่ให้ทีหรือว่าจะเป็นภัยคุกคามโดยตรงเลยต่อตัวตนของหม้อไฟพูดได้ ที่กำลังพยายามจะควบคุมชีวิตตัวเองเป็นครั้งแรก นั่นสินะครับเป็นคำถามที่ปลายเปิดจริงๆชวนให้คิดตามมากว่าเส้นทางของหม้อไฟเทียจะเป็นยังไงต่อไปเมื่อมีตัวแปรใหม่อย่างนักล่าปีศาจเข้ามาแบบนี้ล่ะคะน่าติดตามครับ